ปิดเทอมนี้จะไปไหนน้องๆเยาวชนท่านใดสนใจที่จะมาร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2569 ณ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารขอเรียนเชิญน้องๆเยาวชนชายที่มีความสนใจเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมถึง 12 เมษายน 2569 ณ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารมาเปลี่ยนความวุ่นวายจากภายนอกมุ่งหน้าเข้าหาความสุขสงบภายในช่วงปิดเทอมไม่กี่วันก่อนที่จะมีกิจกรรมสงกรานต์ดังนั้นน้องๆท่านใดสนใจที่อยากจะบรรพชาเป็นสามเณรครั้งหนึ่งในชีวิตของการที่ได้บวชในบวรพระพุทธศาสนาก็ขอเรียนเชิญได้มาร่วมกิจกรรมภายในกิจกรรมของโครงการก็จะมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างที่จะทำให้เราได้ฝึกฝนเรียนรู้ทั้งการฝึกอบรมทางด้านพระพุทธศาสนาการฝึกอบรมในส่วนของความรู้เกี่ยวกับสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตในช่วงของโครงการเพียงแค่ไม่กี่วันดังนั้นในช่วงของโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารในปี 2569 นี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายน้องๆเยาวชนท่านใดที่สนใจอยากจะบรรพชาเป็นสามเณรก็เรียนเชิญในโครงการนี้ได้